สวัสดีครับผมแมชชินโดนครับเย้วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นท่อนอินโทรนะครับเพลงจงเรียกเธอว่านางพญานะครับของพี่ซิลิฟูนะครับเพลงนี้ลดสายลงครึ่งเสียงนะครับแล้วเล่นอยู่ในคีย์ E นะครับท่อนอินโทรจะเป็นเสียงอะไรไม่รู้นะฮะแต่ว่าผมเอากีตาร์มาประยุกต์นะฮะเป็นเมโลดี้ในท่อนอินโทรนะครับจะเล่นประมาณนี้นะครับจะเป็นโน้ตสั้นๆประมาณนี้นะครับเริ่มที่สายที่1ช่องที่16ครับโน้ตต่อมาเป็นสาย1เหมือนกันช่องที่14ครับต่อมาเป็นสายที่2นะครับช่องที่17ครับแล้วต่อมาเล่นสาย1อย่างเดียวเลยนะครับที่ช่องที่19 16 14 12แล้วก็วนอีกรอบหนึ่งนะครับใหม่นะครับเอาแค่นี้ก่อนอาจจะประมาณนี้นะครับช้าๆเมื่อกี้เราถึง ที่ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วซ้ำเหมือนเดิมต่อฮะก็คือ19 16 14 12เหมือนเดิมอีกรอบหนึ่งครับแล้วก็ดีด12ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับจะเป็นอันนี้นะครับชุดหลังคราวนี้ลองเล่นทั้งอินโทรให้ดูนะครับจะประมาณนี้นะฮะจะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็หวังว่าเราจะเป็นแนวทางสำหรับการเล่นอินโทรเพลงนี้แล้วกันนะฮะพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับเย้